กราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมาอ่านเว็บตูนให้ท่านผู้ชมฟังนะครับผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับอ่านไม่สะดวกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับเราจะมาอ่านเรื่องอยู่ไหนนะครับเนี่ยครับวุ่นรักสลับวิญญาณครับเนี่ยครับกดเข้าไปเลยนะครับผมก็ไม่เคยอ่านเหมือนกันเลยครับนี่ครับอันนี้ผมอ่านไปได้นิดนึงแล้วนะครับนิดนึงก็บ้าแล้วครับเลื่อนเยอะขนาดนี้นี่ครับเสียงไม่เหมือนก็ขอไปด้วยนะครับหน้าตาน่ารักสวยชีวิตที่แสนสุขสบายฉันมีชีวิตอย่างที่เด็กสาวหลายคนใฝ่ฝันฉันเคยคิดว่าวันเวลาเช่นนี้จะดำเนินต่อไปตราบชั่วนิรันดร์จนกระทั่งวันที่ฉันตายวุ่นรักสลับวิญญาณ11 ชั่วโมงก่อนหน้านี้เสียวชาเสียวซาเซี่ยวซารีบมากินอาหารเช้าเร็วๆเข้าค่ะพ่อคะแม่คะอรุณสวัสดิ์ค่ะอรุณสวัสดิ์เสียวซานี่ยังจะมาอรุณสวัสดิ์อีกรถเข้าเมืองจนจะมาแล้วไม่ใช่เหรออุ้ยจริงด้วยขอโทษนะคะงั้นหนูขึ้นรถเมล์ก่อนค่ะรอเดี๋ยวลูกสิรอเดี๋ยวสิลูกอาหารเช้าว้าวนายดูเด็กคนนั้นสิผู้หญิงน่ารักว้าวฉันชื่อว่าฝือเหมยชาอายุ17 ปีเป็นนักเรียนมัธยมปลายปี 3นายอยู่ไหนถึงโรงเรียนหรือยังฉันรอระหว่างทางที่เธอไปโรงเรียนน่ะนอกจากความเครียดจากการสอบเข้ามามหาลัยปีหน้าแล้วชีวิตของฉันในตอนนี้ถึงแม้จะเรียบง่ายธรรมดาแต่ก็มีความสุขมากเลยค่ะเสียวซาอรุณสวัสดิ์เดินไปกดมือถือไปอันตรายนะชื่อเอิ้นเสียวโมอ๋อกำลังแชทกับแฟนอยู่นี่เองหลีโม่17เหยื่อชื่อเอิญ17อะไรกันกระหนุงกระดิงกับแฟนแต่เช้าเลยกระหมุงกระหมิงแต่เช้าเลยเปล่าสักนิดมีทำไมไม่ทำล่ะครับแป๊บนึงให้สาระอ่ะทำกันบ้านให้เสร็จก่อนแล้วจะอ่านไงไม่มีใครว่ากินอยู่เสียงมันเข้าหมดแล้วก็ไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับอะไรกันกระนุงอ่านไปแล้วเปล่าสักหน่อยดีใจเลยนะใครใช้ให้แฟนของเฟียวซาเป็นคนนั้นแหละเนอะนั่นน่ะสิน่าอิจฉาจังเลยนะเฟียวซาไม่รู้หรอกว่าทำไมผู้หญิงหัวใจสลายไปเท่าไหร่ถูกแผงเลยฮ่าเปล่าสักหน่อยนะ
ช่วงที่อยู่กับพวกเขาทำให้ฉันรู้สึกสบายใจและมีความสุขยังยังไงซะฉันก็ยังมีเพื่อนสนิทสุดซีดอยู่อีก2 คนเสียวซานอกจากนั้นยังมีสวัสดิ์ทุกคนไปเหลียงเฮ้า17อาเฮาเฮาไม่เอกเฮาอาเฮาอรุณสวัสดิ์นะจ๊ะอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับฉันยังมีแฟนหนุ่มที่อ่อนโยนเข้าเอาใจใส่มากๆอยู่ด้วยอีกคนงั้นในเมื่อหลิงเข้ามาแล้วพวกฉันไปก่อนนะพวกเธอเชิญคุยอยู่กันตามลำพังสบายเถอะผมจะไม่อ่านตรงในนี้มากนะครับเอ๊ะทำไมไม่ไปด้วยกันล่ะพวกเราไม่ได้พกแว่นกันแดดมาฮ่าไม่เป็นไรหรอกชะจริงๆเลยเป็นอย่างนี้ทุกทีงั้นเรา2 คนก็ไปพร้อมกันนะดังนั้นตอนนี้ฉันเลยชอบชีวิตอย่างฉันมากๆดูทางนั้นสิเหลียงเฮ้ากับเสี่ยวซาชื่อก็อ่านโคตรยากเลยครับอ้ายพวกเขาดูเป็นคู่ที่น่ารักจริงๆใช่เป็นคู่รักที่น่าอิจฉาจริงๆเลยอาเฮ้าอยู่ห้อง9ส่วนฉันอยู่ห้อง10งั้นฉันเข้าห้องเรียนก่อนนะเจอกันตอนเที่ยงจ้ะถึงฉันจะไม่ได้อยู่ห้องเดียวกับอาเฮ้าแต่ตอนอยู่ในโรงเรียนพวกเราก็ยังได้เจอหน้ากันเป็นประจำโทษทีขอโทษนะพอดีเมื่อกี้ไม่ได้ระวังด้านหลังเธอไม่เป็นไรใช่ไหมเธอคือฉันไม่เป็นไรเย็นชาจังเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเธอหรือเปล่านะเรื่องนั้นฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันผู้หญิงที่เดินชนกับอาเฮ้าเมื่อกี้ที่จริงรู้สึกว่าคาใจกับเธอมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วยังไงเขาก็เป็นเพื่อนเราร่วมชั้นของนายเป็นห่วงเขาบ้างสิฮ่าก็ได้คราวหน้าฉันจะใส่ใจเขาสักหน่อยล้อเล่นนะครับขอจบเพียงแค่นี้นะครับขี้เกียจอ่านแล้วครับไปทำการบ้านกันละบาย